ทุกคนมีเพื่อนที่เวลาโดนแสงจ้าแล้วจะจามไหมเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นอาการทางการแพทย์ที่มีการศึกษากันทั่วโลกทฤษฎีที่2คือเมื่อโดนแสงจ้าระบบรับแสงก็จะทำงานแต่มันจะไปกระตุ้นระบบประสาทที่เรียกว่า trigeminal nerve หรือระบบประสาทที่ใบหน้าและทำให้เกิดการจามในที่สุดซึ่งงานวิจัยที่ผมกล่าวถึงวันนี้เป็นการทำการทดลองแบบ cross section questionnaire หรือว่าเป็นการให้ตอบคำถามเกี่ยวกับการจามเมื่อโดนแสงนั่นเองเป็นงานวิจัยที่ทำในเยอรมันและผลลัพธ์ก็คือ 56% เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับโดนแสงจ้าและเกิดอาการจามแล้วก็มีงานวิจัยที่ได้ทดลองในออสเตรเลียก็คือใช้เทคนิค filtral pressure technique หรือว่าการเอานิ้วแล้วก็กดลงไปที่จมูกของเรา